ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องที่แชร์กันว่าองค์การอนามัยโลกสรุปอาการของโควิด -19 ส่วนใหญ่จะมีไข้และไอส่วนน้ำมูกไหลไม่ใช่อาการของโรคศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับนายแพทย์ทวงคุณวุฒิสถาบันบำราศนราดูรกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขน้ำมูกไหลไม่ใช่อาการของโควิด -19 จริงหรือเปล่าครับมันก็อาจจะไม่ถูกต้องอย่างนั้นนะคะข้อมูลที่กล่าวถึงเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่มีการแปลมาจากเอกสารขององค์การอนามัยโลกที่เขาได้มีการร่วมมือกันกับคณะผู้เชี่ยวชาญในการที่จะเดินทางเข้าไปที่ประเทศจีนแล้วก็มาสรุปให้เราฟังในแง่ประเด็นต่างๆจะมีประเด็นในเรื่องของอาการนะคะในรีพอร์ตฉบับนี้ได้สรุปมาว่าอาการหลักที่เราพบบ่อยเลยของโควิดคือไข้แล้วก็ไอส่วนเรื่องของน้ำมูกเนี่ยค่ะคือเขาก็ไม่เชิงพูดถึงแต่เขาใช้คำว่าคัดจมูกใช้คำว่า nasal congestion จะอยู่ประมาณ 5% ทีนี้ถ้าเรากลับมาดูข้อมูลของคนไข้ของที่ประเทศไทยเราซึ่งเราก็เริ่มมีการรวบรวมข้อมูลอยู่ตอนนี้ประมาณเกือบ200 เคสนะคะเราก็พบว่าอาการหลักอาการนำเนี่ยเช่นเดียวกันเลยค่ะคือเรื่องไข้กับไอแล้วก็เรื่องของน้ำมูกเนี่ยค่ะเราเจอได้ประมาณ20 กว่า%คือประมาณ1 ใน 4แปลว่าน้ำมูกไหลก็ยังเป็นอาการของโควิด -19 ได้ใช่ไหมครับค่ะมัน 28% เท่าที่เรารวบรวมเนี่ยค่ะเราจะพบว่ามีน้ำมูกได้แต่ว่าอาการหลักยังเป็นเรื่องไข้กับไอกับไอเนี่ยพอๆกันประมาณ60 กว่า%และไอก็จะเป็นลักษณะเหมือนไอแห้งๆซึ่งในเว็บไซต์ขององค์การอนามัยโลกปัจจุบันก็ยังระบุไว้ว่าน้ำมูกเป็นหนึ่งในอาการของโควิด -19 เอกสารฉบับนี้เนี่ยเป็นรายงานนะคะอันที่เขารายงานเนี่ยใช้คำว่าอาการทางจมูกคือมีอาการคัดจมูกเนี่ย 4.8% ถ้าเราคัดจมูกส่วนใหญ่เราก็มักจะมีน้ำมูกร่วมไปด้วยบวกกับว่าในรายของคนไข้ของเราเองเราก็เจอเรื่องของมีน้ำมูกอยู่ได้ในประมาณ1 ใน 4อย่างที่เล่าให้ฟังแล้วนอกจากอาการน้ำมูกแล้วเคสผู้ป่วยโควิด -19 ในไทยส่วนใหญ่มีอาการยังไงบ้างครับอันนี้ข้อมูลจะค่อนข้างตรงกันในหลายๆที่นะคะก็คือว่าการติดเชื้อโควิดเนี่ย 80% เนี่ยคืออาการน้อยจะมีไอจะมีไข้ต่ำๆมีน้ำมูกนิดหน่อยแค่นี้ค่ะแต่ว่าที่เราต้องให้อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อแล้วที่แชร์ว่าผู้ป่วยบางรายไม่มีไข้แค่มีอาการเจ็บคอแล้วครับอาการไข้เนี่ยไม่ได้พบ 100% ในคนไข้โควิดเจ็บคอเนี่ยก็เป็นอาการอีกอย่างหนึ่งที่เราพบได้พอสมควรนะคะคือจริงๆแล้วอาการเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากไข้หวัดทั่วๆไปเราต้องไปดูต่อว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงอะไรไหมเช่นเรากลับมายังประเทศมีการระบาดหรือไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนที่ป่วยเป็นโรคนี้เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงอะไรไหมค่ะความรุนแรงของอาการนี่ขึ้นอยู่กับอะไรบ้างครับตรงกันเลยข้อมูลจากหลายๆประเทศเนี่ยก็คือว่าอาการที่ว่าอาจจะมีปอดอักเสบและอาการรุนแรงขนาดต้องเข้า ICU เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 5% ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่สูงอายุแล้วก็มีโรคประจำตัวเช่นอาจจะมีโรคความดันโรคหัวใจโรคปอดโรคหลอดเลือดสมองโรคมะเร็งคือก็มีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็อายุเยอะด้วยอันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงเลยที่จะทำให้อาการเนี่ยรุนแรงแปลว่าคนอายุน้อยร่างกายแข็งแรงอาการก็ไม่รุนแรงใช่หรือเปล่าครับตอนนี้เคสของเราอะค่ะส่วนใหญ่อะที่ติดเชื้อจะอยู่ในช่วงวัยตั้งแต่20 ถึง 40เป็นคนในวัยที่เขาจะออกไปมีกิจกรรมนอกบ้านไปทำงานไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคนส่วนนี้โอเคว่าอาจจะไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงที่จะอาการหนักแต่โดยหลักการของโรคติดเชื้อถ้าเรารับเชื้อเข้าไปเยอะหรือร่างกายเองเนี่ยอดนอนพักผ่อนน้อยภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีถึงแม้เขาไม่มีโรคประจำตัวอะไรอ่ะก็อาจจะมีอาการรุนแรงให้เราเห็นได้เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ประมาทการปฏิบัติตัวตามหลักสุขอนามัยจึงเป็นเกราะป้องกันโรคที่สำคัญเบื้องต้นก่อนก็คือเราต้องดูแลตัวเองก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทานอาหารให้ครบ5 หมู่นะคะไม่เครียดในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะปรับปรุงสุขลักษณะอนามัยส่วนบุคคลเช่นพยายามล้างมือบ่อยๆอาจจะต้องใส่หน้ากากอนามัยถ้าเกิดเราเริ่มไม่สบายเพื่อลดการแพร่เชื้อจากคนรอบข้างแล้วเราก็ต้องพยายามที่จะไม่เอาตัวเองเข้าไปยังพื้นที่เสี่ยงไม่ว่าจะการเดินทางไปต่างประเทศหรือการไปยังสถานที่ชุมชนแออัดมันสามารถที่จะเป็นแหล่งแพร่เชื้อได้ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชั่วก่อนแชร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์